หลวงสุพัชราไสยมายื่นหนังสือเชิญฉันกลับพระนครเพื่อเป็นกษัตริย์ใต้ธรรมนูญการปกครองของคณะราษฎรถ้าเรายอมกลับกรุงเทพต่อไปเขาจะฆ่าเราเสียก็ได้น้องหญิงคิดเห็นอย่างไรหม่อมฉันยอมตายดีกว่าเสียเกียรติศักดิ์ถ้าพระองค์ทรงรับสั่งว่าจะกลับหม่อมฉันก็กลับไปไหนก็ไปด้วยกันขอเดชะกรมทหารปืนใหญ่ส่งโทรเลขมาแจ้งว่าขณะนี้ได้เตรียมกองกำลังพร้อมปราบปรามกลุ่มกบฏแล้วขอเพียงพระองค์ทรงสั่งการกองกำลังจะบุกเข้าพระนครทันทีห้ามทำอะไรเด็ดขาดขืนรบกันก็นองเรื่อยกับเปล่าถ้าจะให้คนอื่นตายแล้วฉันรอดฉันไม่เอาอย่างไรเสียฉันเองก็คิดที่จะให้รัฐธรรมนูญอยู่แล้วฉันพร้อมกลับพระนครเพื่อช่วยคณะทหารในการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองโดยสะดวกดังนั้นเมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 รัชกาลที่ 7 ทรงเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีทรงเล่าว่าในหลวงท่านทรงเดาไว้นานแล้วว่าจะมีปฏิวัติอีกอย่างใครต่อใครหลายคนก็รู้ว่าในหลวงจะพระราชทานรัฐธรรมนูญอยู่เหมือนกันเพราะท่านได้ทรงร่างไว้แล้วแต่ระหว่างที่ทรงหารือกับเจ้านายผู้ใหญ่น่ะก็มีการคัดค้านกันบ้างท่านก็เลยรับสั่งว่าถึงให้ไปก็เหมือนกันยังไงก็ต้องปฏิวัติโดยอ้างว่าไม่พอใจตั้งแต่คืนนั้นพระองค์ก็เสด็จประทับที่พระราชวังเดิมของพระองค์คือวังสุโขทัยและไม่ได้เสด็จกลับไปที่พระราชวังดุสิตอีกเลยวันรุ่งขึ้นอันเป็นการเข้าเฝ้าครั้งแรกหลังเหตุการณ์ยึดอำนาจข้าพเจ้ายืนขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่คณะราษฎรประกาศคณะราษฎรทั้งหมดได้ถูกเรียกเก็บคืนหมดแล้วและกราบขอพระราชทานอภัยโทษแก่สมาชิกคณะราษฎรทุกคนที่ได้ก่อการปฏิวัติด้วยพระเจ้าค่ะพร้อมกันนี้ข้าพระพุทธเจ้าได้เตรียมร่างพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองมาเพื่อให้พระองค์ลงพระปรมาภิไธยด้วยพระเจ้าค่ะพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามพุทธศักราช 2475 มาตรา 1 อำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลายเล่ากันว่าพระยาทรงสุรเดชนั้นมีความเห็นไม่ตรงกับหลวงประดิษฐ์มนูธรรมมาตั้งแต่ก่อนปฏิวัติแล้วเพราะทนความเป็นนักวิชาการหัวก้าวหน้ามากไม่ไหวเวลาประชุมคณะราษฎรครั้งแรกๆก็เคยหลบออกมาบ่นแรงๆให้ร้อยโทประยูรพมรมนตรีฟังประกาศมาณวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 และให้ใช้บังคับได้แต่บัดนี้เป็นต้นไปรัฐธรรมนูญอะไรของแกฉันฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจขอให้ฉันได้ตรวจดูให้แน่นอนซะก่อนเพราะรู้สึกว่ามันสลับซับซ้อนเหลือเกินข้าพระพุทธเจ้าให้เวลาพระองค์ทรงอ่านทั้งหมดภายใน1 ชั่วโมงได้หรือไม่พระเจ้าค่ะไม่ยอมลงพระปรมาภิไธยเพราะกลัวเสียอำนาจเด้ถ้าครูให้หนังสือพวกเธอมาเล่มหนึ่งให้อ่านภายใน1 ชั่วโมงและสอบทันทีเธอจะยอมไหมล่ะจะเอามาเทียบได้ไงอะในหลวงไม่ใช่ว่าจะต้องทำข้อสอบเอาคะแนนสักหน่อยเธอว่ารัฐธรรมนูญของไทยเขาเขียนกันเซ็นกันวันเดียวจบเหรอมันต้องผ่านการพิจารณาหลายขั้นตอนบางฉบับก็ต้องลงประชามติกว่าจะออกมาบังคับใช้ได้นะสมัยนั้นจะลงประชามติได้ไงคนยังอ่านหนังสือไม่ออกกันเลยมันก็ต้องให้คนมีความรู้ตัดสินใจแทนนั่นแหละ
ไม่งั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองกันสักที ก็นั่นแหละ ในหลวงจึงทรงเป็นตัวแทนประชาชนในการกลั่นกรองกฎหมายให้ ท่านจึงไม่สามารถเซ็นรับรองในทันทีได้ไง และถ้าธรรมนูญก็แค่10 กว่าหน้า อ่านแป๊บๆก็น่าจะจบแล้วป่ะ รัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดของประเทศ บังคับใช้ก็กระทบกับประชาชนทั้งประเทศ ถ้าในหลวงเซ็นยินยอมทันทีโดยไม่ไตร่ตรอง ก็เหมือนกับส่งประชาชนเข้าถ้ำมืดๆที่ไม่รู้ว่าจะมีอันตรายอะไรรออยู่ และจากที่ทรงอ่านก็พบว่ามันไม่ปกติจริงๆ หลวงประดิษฐ์เขียนรัฐธรรมนูญตามแบบของอังกฤษใช่ไหม ผมยังไม่เห็นรายละเอียด แต่ตามที่ตกลงกันก็เป็นเช่นนั้น เจ้าคุณได้อ่านมาแล้วหรือยัง ยังไม่ได้อ่านพระเจ้าค่ะ แล้วเจ้าล่ะ ได้อ่านมาบ้างหรือเปล่า ข้าพระพุทธเจ้าไม่ได้อ่านเพราะไม่มีหน้าที่โดยตรง แต่ก็ได้ทราบว่าพระยาทรงได้กำชับหลวงประดิษฐ์ไว้มั่นคงแล้วว่า ให้ร่างแบบอังกฤษที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ เราก็ประสงค์ให้เป็นเช่นนั้น แต่ทำไมรัฐธรรมนูญสยาม ใช้คำเรียกเสนาบดีว่าคณะกรรมการราษฎรทำนองเดียวกับรัสเซียที่เป็นคอมมิวนิสต์ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานสารภาพผิด ข้าพระพุทธเจ้าไม่ได้อ่านมาก่อน ดังนั้นข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานอภัย และขอถวายสัตย์ว่าจะไปร่างมาใหม่ ให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ทุกประการพระเจ้าค่ะ ถ้าพญาทรงสุรเดชรับรองว่าจะเอาไปแก้ไขกันใหม่ ฉันก็จะยอมเชื่อพญาทรง แต่อย่างไรก็ตาม วันนี้หัวเด็ดตีนขาด ฉันก็ไม่ยอมเซ็น เมื่อขัดรับสั่งไม่ได้จึงยอมถวายเวลาจนถึง5 โมงเย็นของอีกวันหนึ่ง คุณหลวงทำอะไรลงไป ไหนตกลงกันว่าจะร่างแบบอังกฤษทำไมถึงร่างแบบรัสเซีย ใจเย็นก่อนนะอย่ามาทะเลาะกันตรงนี้ เรามาหาทางแก้ไขกันดีกว่า คุณหลวงทำป่นปี้หมดแล้วทำไมไม่ทำตามที่บอกกล่าวกันไว้ทำอะไรนอกเรื่องชิบหายกันหมดแล้วเนี่ย เหตุการณ์นี้ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ขาดสะบั้นพระยาทรงไม่เคยแม้แต่ปรับความเข้าใจกับนายปรีดีอีกเลย โห แรงนะเนี่ย ทำไมถึงไม่มีใครอ่านก่อนจะมายื่นให้ในหลวงเซ็นน่ะ บางคนอาจจะอ่านผ่านตา แต่ไม่มีใครทักท้วงเพราะไม่ลึกซึ้งในภาษากฎหมาย และเชื่อใจปรีดีที่เป็นหัวหน้าคณะผู้ก่อการ และเป็นอาจารย์สอนกฎหมาย เอาจริงๆ ก็แค่ชื่อหรือเปล่า ให้หลวงประดิษฐ์แก้ไขชื่อ ก็น่าจะใช้ได้แล้ว นั่นดิ ลุงเคยเปิดดูคลิปใน YouTube หรือเปล่า เขาว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกนี่แหละเป็นประชาธิปไตยที่สุด ใช่ มาตรา1เนี่ยชัดสุดๆเลย เพราะเขียนเอาไว้ว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน พวกเธออ่านรัฐธรรมนูญหรือยังมันไม่ใช่แค่นั้นหรอกนะ เรื่องของสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ของราษฎรก็ไม่มีระบุไว้ มีแต่เรื่องที่มาและการใช้อำนาจของกลุ่มคณะราษฎร ก็เป็นธรรมดาหรือเปล่าลุง เพิ่งเปลี่ยนแปลงการปกครอง คณะราษฎรก็ต้องรับผิดชอบไปก่อน จะคิดแบบนั้นก็ได้ แต่ระหว่างคนเดียวเขียนร่างกับหลายคนตั้งตัวแทนขึ้นร่างรัฐธรรมนูญ แบบไหนประชาธิปไตยกว่ากันล่ะ แต่ผมว่าคณะราษฎรก็ทำถูกแล้วนะลุงที่ยึดอำนาจนะไม่งั้นก็มัวแต่คิดว่าประชาชนยังไม่พร้อมจนไม่มีประชาธิปไตยกันสักทีอะลุง แล้วในยุคของเธอล่ะ ประชาชนพร้อมเป็นประชาธิปไตยกันหรือยังล่ะ เอ้า เข้าใจเรื่องสิทธิและหน้าที่มากแค่ไหน ดอลุงแต่อย่างน้อยเราก็ได้นับหนึ่งนะลุงนะ แต่ในทางกลับกันน่ะถ้ากลัดกระดุมเม็ดแรกผิด มั่นใจได้เลยว่าผลร้ายจะตามมา เธอต้องลองไปอ่านบันทึกของทูตญี่ปุ่นยาสุกิจิยาตาเบะท่านเขียนเล่าไว้ว่า คนสมัยนั้นเมื่อรู้ว่าในหลวงกำลังจะพระราชทานรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว ก็พากันตำหนิคณะราษฎรว่าชิงสุกก่อนหาม พูดกันมาตั้งแต่สมัยนั้นนึกว่าคนรุ่นหลังพูดกันซะอีก รัฐธรรมนูญของรัชกาลที่ 7 ก็ยังคงอำนาจไว้ที่สถาบันกษัตริย์ มันเป็นประชาธิปไตยตรงไหนกันลุง เธอรู้ไหมว่าทำไมที่ปรึกษาชาวอเมริกันถึงออกแบบรัฐธรรมนูญให้อำนาจยังคงอยู่ที่กษัตริย์ ทำไมอะลุง เพราะว่าในยุคนั้นประชาชนยังไม่ได้เข้าใจเรื่องประชาธิปไตย จึงจำเป็นต้องให้สถาบันกษัตริย์ประคับประคองในช่วงแรก เริ่มให้มีการเลือกตั้งจากระดับท้องถิ่น เพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้เรื่องสิทธิและหน้าที่อย่างค่อยเป็นค่อยไป แล้วมันแตกต่างจากคณะราษฎรยังไงอะครับ คณะราษฎรเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลัน
สุดท้ายแล้วมันก็เป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงอำนาจไปสู่ผู้ปกครองกลุ่มใหม่เท่านั้นเองล่ะ ในวันต่อมาพระยาพหลได้นำคณะราษฎรเข้าเฝ้ารัชกาลที่ 7 อีกครั้ง ข้าพระพุทธเจ้าขอให้คำมั่นว่าจะดำเนินการตั้งคณะทำงานร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่โดยเร็วที่สุด ฉันคิดอยู่นานแล้ว ที่จะให้มีการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย คิดไว้หลายแบบ ทั้งยังได้ปรึกษาหารือกับข้าราชการบางคนแล้ว เมื่อเราลงนามในรัฐธรรมนูญนี้ ระบอบรัฐธรรมนูญราชาธิปไตยก็ได้บังเกิดขึ้นแล้ว แต่ประกาศของคณะราษฎรนั้นได้วิจารณ์และโจมตีการปกครองของเรารุนแรงมาก การถูกโจมตีขนาดนี้ไม่มีกษัตริย์พระองค์ใดสามารถดำรงพยศอยู่ได้ เรายอมรับคำวิจารณ์ แต่เราก็ได้ทุ่มเทความสามารถทั้งหมดโดยความสุจริตใจเพื่อความผาสุกของประชาชน เราเองไม่มีรัชทายาทแล้วก็ไม่แข็งแรง น่าจะสละราชสมบัติและใช้ชีวิตที่เหลือโดยสงบสุข ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานอภัย ขอถวายสัญญาว่าจะแก้ไขบรรเทาเนื้อหาของประกาศที่เผยแพร่ออกไป ขอฝ่าพระบาทอย่าเพึ่งสละราชสมบัติ พวกข้าพระพุทธเจ้าสำนึกผิดแล้ว การต่อไปไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าตาฉันดีขึ้นและแสดงให้เห็นว่าคณะราษฎรไม่ทำให้ฉันเสื่อมเสียแล้ว ก็อาจจะอยู่ต่อไป ในชั้นนี้ฉันขอแบ่งรับแบ่งสู้ไว้ก่อน แต่ถ้าฉันลาออกผู้ที่จะสืบสันตติวงศ์ก็ควรจะเป็นโอรสของกรมหลวงสงขลาเพราะโอรสของกรมขุนเพชรบูรณ์ก็ถูกฆ่ามาแล้ว ถ้าเช่นนั้นฉันจะไม่เปลี่ยนแปลงเนื้อหาร่างธรรมนูญการปกครองแผ่นดินที่เสนอมา แต่ขอแก้ไขเรื่องที่ไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากนักเพียงเรื่องเดียว เราพยายามเข้าใจพวกท่านว่าที่เขียนธรรมนูญการปกครองออกมาเช่นนี้เพราะสถานการณ์ที่ได้อำนาจมาใหม่ๆคงต้องการรักษาเสถียรภาพและการปกครอง เราหวังว่ารัฐธรรมนูญฉบับถาวรที่พวกท่านจะร่างขึ้นมาใหม่ต้องยอมรับหลักการของราชาธิปไตยจำกัดอำนาจโดยรัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง แม้จะได้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวแล้ว แต่ปัญหาต่อไปก็คือการคัดเลือกผู้ที่จะมาเป็นประธานกรรมการราษฎร ในที่ประชุมพระยาพหลได้เสนอพระองค์เจ้าบวรเดชเป็นประธานกรรมการราษฎร แต่ที่ประชุมปัดตกคาดว่าเพราะสถานะที่เป็นเชื้อพระวงศ์และเจ้ายศเจ้าอย่าง การถูกปฏิเสธครั้งนี้สร้างรอยร้าวให้พระองค์เจ้าบวรเดชและพระยาพหลเป็นต้นมา ส่วนนายปรีดีเสนอชื่อพระยามโนปกรณ์นิติธาดาโดยเชื่อว่าจะเป็นคนกลางประสานรอยร้าวกับพระราชวงศ์ได้เนื่องจากมีภริยาเป็นนางสนองพระโอษฐ์ที่ประชุมคณะราษฎรมีมติเห็นด้วยเป็นเอกฉันท์วันที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 ที่ประชุมสภาได้เลือกพระยามโนปกรณ์นิติธาดาเป็นประธานกรรมการราษฎร ข้าพเจ้ามีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติยศแต่ก็รู้สึกหนักอกเป็นอันมากแต่มาคิดเห็นถึงประโยชน์ของคน 12 ล้านข้าพเจ้าก็ควรทำและจะทำอย่างดีที่สุด แม้การแต่งตั้งสมาชิกสภาเสร็จสิ้นแต่ประกาศคณะราษฎรของนายปรีดีที่ประนามพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์อย่างรุนแรงยังคงเป็นรอยร้าวในหมู่ประชาชนและพระราชวงศ์จนในที่สุดบรรดาผู้ก่อการจึงต้องขอพระราชทานความช่วยเหลืออีกครั้งถึงเจ้าพญาวรพงษ์พิพัฒน์คณะราษฎรมีหนังสือมาว่าได้มีปากเสียงอันเป็นเสี้ยนหนามแก่ความสงบเกิดขึ้นในหมู่พระราชวงศ์ซึ่งหากเพิกเฉยเสียเกรงว่าจะเป็นเชื้อฝอยให้ลุกลามต่อไปฉะนั้นคณะราษฎรจึงบอกมาให้ทราบเพื่อขอให้ช่วยปรับความเข้าใจในหมู่พระราชวงศ์ทั้งหลายฉันเห็นว่าถ้าเป็นจริงดังนั้นก็ไม่สมควรเลยพระราชวงศ์ควรช่วยกันรักษาความสงบโดยละม่อมละไมเพราะความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญก็เป็นส่วนหนึ่งแห่งความดำริของฉันให้เจ้าคุณทูลพระบรมวงศานุวงศ์และชี้แจงแก่ผู้จงรักภักดีอย่าให้ทำการใดๆซึ่งไม่สงบราบคาบแม้เพียงใช้กริยาวาจาเสียดสีก็มิบังควรเพราะว่าถ้าเกิดเป็นปากเสียงขึ้นแล้วก็จะเป็นอันตรายแก่ความสงบราบคาบ
หลังจากนั้นคณะราษฎรได้เข้าเฝ้าขอพระราชทานอภัยโทษที่เขียนประกาศโจมตีพระราชวงศ์จักรีอย่างรุนแรงในวันเปลี่ยนแปลงการปกครองพระยาศรีวิสารวาจาผู้เคยร่างรัฐธรรมนูญให้ในหลวงรัชกาลที่ 7 ก็ร่วมเข้าเฝ้าด้วย ศรีวิสาร แกรู้แล้วไม่ใช่เหรอว่าฉันจะให้รัฐธรรมนูญทำไมจึงต้องทำให้ฉันต้องอับอายเขาถึงเช่นนี้ ข้าพระพุทธเจ้าไม่ได้รู้เห็นด้วยจริงๆพระเจ้าข้า ฉันได้ถามแกแล้ว ว่าสมควรจะให้รัฐธรรมนูญแก่ราษฎรได้หรือยัง แกเองบอกว่ายังไม่ถึงเวลา และแกยังยืดบันทึกของสตีเวนซึ่งสนับสนุนความคิดของแกให้ฉันด้วย ฉันเคยสั่งให้ร่างพระราชบัญญัติเทศบาลและองค์การบริหารท้องถิ่น เพื่อให้ประชาชนได้ทดลองเลือกผู้แทนหลวงประดิษฐ์เองก็ทราบดีไม่ใช่เหรอ พวกข้าพระพุทธเจ้าไม่เคยทราบว่าพระองค์กำลังจะพระราชทานรัฐธรรมนูญไม่รู้ถึงพระบรมราชประสงค์เมื่อได้ทราบแล้วก็ไม่มีความเข้าใจผิดอีกต่อไปพวกข้าพระพุทธเจ้ายังเคารพในพระบารมีตามเดิม ใครเป็นผู้เขียนประกาศฉบับนั้นเหรอ ข้าพระพุทธเจ้าเองพระเจ้าค่ะ ทำไมจึงใช้ถ้อยคำรุนแรงและใส่ร้ายกันถึงเพียงนั้น ข้าพระพุทธเจ้าคิดแต่ในทางที่จะเอาชนะโดยโน้มใจราษฎรให้สนับสนุนแต่ฝ่ายเดียวเพราะไหนๆก็ก่อการแล้วจะแพ้ไม่ได้ถ้าแพ้ก็ตายกันหมดก็ยังดีที่ผิดแล้วกล้ารับผิดอย่างลูกผู้ชายและกล้าพูดตรงๆไม่อ้อมค้อมเมื่อท่านได้ทำพิธีเช่นนี้ในวันนี้ก็แสดงให้เห็นชัดว่าการใดที่ท่านได้ทำไปนั้นท่านได้ทำไปเพื่อหวังประโยชน์แก่ประเทศแท้จริงท่านได้แสดงว่าท่านเป็นผู้มีน้ำใจกล้าหาญทุกประการท่านกล้ารับผิดเมื่อรู้สึกว่าตนได้ทำการพลาดพลั้งไปดังนี้เป็นการที่ทำให้ประชาชนรู้สึกไว้ใจในตัวของท่านยิ่งขึ้นเป็นอันมากในข้อนี้ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกยินดีเป็นอันมากโหประกาศคณะราษฎรฉบับแรกที่พวกเรารู้จักกลายเป็นเฟกนิวส์งั้นน่ะทำไมปรีดีถึงต้องเขียนประกาศโกหกแบบนั้น ก็เพื่อให้ราษฎรเสื่อมศรัทธาในสถาบันไงไม่ให้ออกมาต่อต้านคณะราษฎรจนบรรลุเป้าหมายคือการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วถ้ามันโกหกทำไมยังมีคนหยิบมาพูดถึงทุกปีอ่ะเพราะแม้จะเป็นประกาศที่โกหกและได้ขออภัยโทษไปแล้วแต่มันก็คือบันทึกอีกบทหนึ่งทางประวัติศาสตร์พวกเธอก็น่าจะเคยเห็นเรื่องราวโกหกหลายอย่างที่แม้จะถูกโต้แย้งด้วยข้อเท็จจริงแล้วแต่ก็ยังนำกลับมาใช้ใหม่อยู่เรื่อยๆเหมือนเรื่องขึ้นแวด 10% ป่ะที่วนลูปกลับมาทุกปีลุงภาษีรถเก่าอะไรประมาณเนี้ยแม้แต่เรื่องใกล้ตัวที่รู้ว่าโกหกแน่ๆยังนำกลับมาวนเวียนเรื่อยๆประวัติศาสตร์ที่เธอเรียนรู้ก็มีเรื่องโกหกผสมอยู่เช่นกันนั่นแหละแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าไหนจริงหรือเท็จน่ะพวกเธอต้องศึกษาและวิเคราะห์เองไม่ใช่ฟังจากปากใครลุงแค่เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นถ้าอยากพิสูจน์เธอต้องไปเปิดหนังสืออ่านเล่าต่อเลยลุงผมว่างทั้งวันน่ะเดี๋ยวผมค่อยไปหาอ่านหนังสือที่บ้านให้มันได้อ่านจริงเหอะไอ้เบิ้มทุกอย่างควรจะจบลงด้วยดีแต่แล้วเมื่อเหตุการณ์ทั้งหมดคลี่คลายลงคณะราษฎรมีความเห็นให้เนรเทศเจ้านายระดับสูงที่ถูกกักขังไว้ที่พระที่นั่งอนันตสมาคมออกนอกประเทศและได้เรียกร้องเงินจำนวนหนึ่งจากกรมพระนครสวรรค์โดยอ้างว่าเพื่อเป็นการช่วยชาติฉันไม่มีเงินไม่ได้ร่ำรวยอย่างที่เขาลือกันและถ้าฉันต้องไปอยู่ต่างประเทศฉันก็จำเป็นต้องใช้เงินถ้าเห็นว่าฉันยังไม่ได้ทำอะไรพอสำหรับบ้านเมืองก็เอาบ้านฉันไปสิสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิจต้องทรงมีลายพระหัตถ์มอบวังบางขุนพรหมให้คณะปฏิวัติวันที่เสด็จออกจากเมืองไทยพระธิดาของพระองค์ทรงบันทึกไว้ว่าทรงมีเวลาเตรียมพระองค์ไม่ถึง12 ชั่วโมงไม่มีโอกาสแม้แต่จะกราบถวายบังคมลาพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีทรงมีเงินส่วนพระองค์ติดไปเพียง 9,000 บาทต้องทรงทิ้งความทรงจำแห่งชีวิตราชการมากกว่าครึ่งพระชนชีพไว้เบื้องหลังเราเคยฝึกหัดมาให้เชื่อในเกียรติของยูนิฟอร์มฉันอาจจะทำผิดได้ดังคนสามัญทั้งหลายแต่ฉันไม่เคยทำชั่วความขัดแย้งอย่างรุนแรงของปรีดีและพญาทรงสุรเดชทำให้ความไม่ไว้วางใจกันเองในกลุ่มคณะราษฎรเริ่มก่อตัวเดิมทีคณะราษฎรตกลงร่วมมือกันที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองให้เป็นแบบประเทศอังกฤษ
โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขแต่ประกาศคณะราษฎรที่นายปรีดีเขียนกล่าวร้ายรัชกาลที่ 7 กลายเป็นความแตกแยกครั้งใหญ่จนทำให้เกิดรอยร้าวระหว่างระบอบเก่าและระบอบใหม่นอกจากนี้ก่อนการปฏิวัติพระยาทรงสุรเดชเคยเสนอแนวคิดการปฏิรูปกองทัพแต่หลวงพิบูลสงครามคัดค้านอย่างหนักแต่เมื่อปฏิวัติสำเร็จพระยาทรงสุรเดชได้อำนาจในกองทัพจึงเร่งทำในสิ่งที่ตนเองคิดและวางแผนมาคือการปฏิรูปกองทัพลดขนาดให้เล็กลงลดตำแหน่งนายพลเหลือแค่นายพันและยังมีข่าวลือว่าพระยาทรงสุรเดชกำลังจะส่งนายทหารของตัวเองไปคุมในตำแหน่งต่างๆและโยกย้ายหลวงพิบูลสงครามและลูกน้องนายทหารออกเพื่อไม่ให้มีอำนาจในการบังคับบัญชาสร้างความไม่พอใจให้กับหลวงพิบูลสงครามเป็นอย่างมากความระแวงนี้ยังลุกลามไปถึงตัวผู้บัญชาการเองคือพระยาพหลพลพยุหเสนาเมื่อพระยาทรงสุรเดชจัดประชุมนายทหารโดยที่ตนไม่ทราบพวกแกอวดดีอย่างไรถึงเอาปืนมาขู่ข้าคือพระยาพหลนะเว้ยพระยาทรงอยู่ในห้องประชุมใช่ไหมทหารลดอาวุธลงเจ้าคุณนี่มันหมายความว่าอย่างไรขอโทษทีท่านทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยยังไม่รู้จักว่าใครเป็นผู้บังคับบัญชาคนยื่นข้อเรียกร้องเต็มไปหมดคืนปล่อยไปอย่างนี้จะมีผลต่อเสถียรภาพทางการเมืองของรัฐบาลนะนานไปประชาชนก็อาจรู้สึกว่ารัฐบาลปฏิวัติกับรัฐบาลเก่าไม่มีอะไรต่างกันเลยเราควรตั้งคณะกรรมการรับเรื่องราวร้องทุกข์และห้ามหนังสือพิมพ์ลงข่าวเรื่องร้องทุกข์อีกต่อไปแกรู้จักคนไทยดีแล้วหรือแกจะต้องเจอปัญหาเรื่องคนไอ้คณะของแกจะเข็นครกขึ้นเขาไหวหรือไอ้นี่รู้ไหมพระยาพหลท่านมีลูกคนใหม่ชื่อรัฐธรรมนูญคนนี้ใช่ไหมที่จะมาเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่นะลือยังไม่จ่ายอัดเลยเมืองไทยมีเสรีภาพแล้วเว้ยอ้วไม่ให้อัดลือก็ได้ อ้าวเจ้าจุกทำไมยังไม่จัดพระทหารเดี๋ยวจะเลยเพลแล้วนะโอ้หลวงตาเราเสมอภาคกันแล้วทำไมผมต้องทำถวายด้วยอ่ะงั้นก็ลองไม้เท้าเสรีภาพดูสักภาพไหมตอนนั้นภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกเกิดขึ้นตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่1เมื่อคณะราษฎรเปลี่ยนแปลงการปกครองการแก้ไขเศรษฐกิจจึงเป็นความหวังหนึ่งที่ให้ไว้กับประชาชนเมื่อประชาชนทวงคำสัญญาสภาผู้แทนราษฎรจึงลงมติให้หลวงประดิษฐ์มนูธรรมร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจขึ้นเขาใช้เวลาหลายเดือนค้นคว้าตัวอย่างจากหลายประเทศหลายทฤษฎีและหลายลัทธิเอามาผสมผสานกันวันนี้เห็นว่าจะจบปัญหายากๆของการร่างรัฐธรรมนูญได้สักทีถ้าไม่ได้พระราชทะเลขาจากในหลวงมาแก้ปัญหาหมวดบทบาทของเจ้านายให้ก็คงไม่ราบรื่นนะต่อไปก็ต้องเร่งจัดการปัญหาเศรษฐกิจว่าแต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจของหลวงประดิษฐ์ไปถึงไหนแล้วล่ะผมทราบมาว่าหลวงประดิษฐ์ได้เสนอแนวทางเศรษฐกิจโซเชียลิสต์ให้ในหลวงทรงทราบดูพระองค์ก็สนพระทัยอยู่มิใช่น้อยก็ได้แต่หวังว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจของหลวงประดิษฐ์จะไม่ก่อเรื่องเหมือนตอนร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกอีกในงานพระราชพิธีพระราชทานรัฐธรรมนูญนี้ได้ใช้พระแท่นจำลองเนื่องจากในหลวงทรงสั่งว่าไม่ให้ใช้พระแท่นมนังคศิลาซึ่งเป็นของพระร่วงเจ้ารวมทั้งไม่ทรงพระสังวาลของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่1เพราะพระเจ้าแผ่นดินสองพระองค์นี้ท่านได้กู้บ้านเมืองมาพระองค์จึงไม่ควรจะนั่งและใส่ของของท่านหลังพระราชพิธีผ่านไปโดยราบรื่นเรื่องราวน่าจะเรียบร้อยและเป็นไปตามหลัก6ประการอย่างที่คณะราษฎรตั้งใจไว้แต่อาถรรพ์ของคำว่าอำนาจเริ่มงานของมันรวดเร็วกว่าแผนยึดอำนาจเสียอีกหลังจากรัชกาลที่7ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญพระองค์ตัดสินพระทัยพระราชดำเนินกลับไปประทับยังวังไกลกังวลแต่รัฐบาลในขณะนั้นพยายามส่งตัวแทนเข้ามาเจรจาเชิญเสด็จกลับพระนครทางรถไฟจนเป็นที่น่าแปลกใจว่าทำไมจึงอยากให้เสด็จกลับซึ่งในขณะนั้นมีข่าวลือมากมายว่ามีการวางแผนจับกุมพระองค์เพื่อบังคับให้เซ็นลาออกหรือเซ็นอะไรก็ตามที่คณะรัฐบาลต้องการพระองค์จึงได้พกปืนกระบอกเล็กๆติดตัวไว้เสมอไม่นานก็มีเสียงนินทาว่าพระเจ้าอยู่หัวขี้ขลาดจะเสด็จไปไหนก็ต้องพกปืนกระบอกเล็กๆไปด้วยบ้างก็เย้ยหยันว่าปืนกระบอกเล็กเพียงนั้นจะไปสู้อะไรเขาได้รัชกาลที่7จึงทรงมีพระราชดำรัสในเรื่องนี้ว่าปืนกระบอกนี้มีกระสุนเพียง2 ลูกลูกหนึ่งสำหรับหัวหญิงแล้วเป็นของฉันอีกลูกหนึ่งเพราะถ้าจะบังคับให้ฉันเซ็นอะไรที่เป็นการหลอกลวงราษฎรของฉันแล้วเป็นยิงตัวตาย
ปลายเดือนกุมภาพันธ์ในปี 2476 ร่างเขาโครงเศรษฐกิจของหลวงประดิษฐ์มนูธรรมก็สำเร็จเรียบร้อย เขาได้จัดพิมพ์แจกจ่ายไปยังกลุ่มผู้ก่อการและนำเสนอในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีโครงการนี้ไม่ใช่หลักคอมมิวนิสต์แต่เป็นแคปิตอลิสต์และโซเชียลิสต์รวมกันตัวเลขต่างๆแค่สมมติขึ้นมาตอนนี้เราแค่มาสรุปกันว่าจะรับหลักการนี้หรือไม่ถ้าอ่านดูผิวเผินก็อาจจะมองว่าเป็นคอมมิวนิสต์แต่เราไม่ได้ริดทรัพย์ใครเราแค่ซื้อที่ดินกลับมาบริหารโดยหวังให้ราษฎรทุกชนชั้นได้รับการประกันว่าจะไม่อดตายโครงการของหลวงประดิษฐ์มนูธรรมไม่เป็นลัทธิอันหนึ่งอันใดแน่อยากทราบว่าถือหลักอะไรไม่ถือหลักใดโดยเฉพาะอะไรดีก็เลือกเอามาโพลิซีของผมเดินแบบโซเชียลิสต์ผสมลิเบอรัลโครงการนี้เป็นโครงการมหึมาอาจใช้เวลาเป็น100 ปีแค่รัฐบาลจะรวมที่ดินอย่างเดียว 20-30 ปีก็ซื้อไม่หมดถ้าเราทำไม่ได้เราอย่าประกาศดีกว่าข้าพเจ้ารับรองในชั่วชีวิตของข้าพเจ้าว่าทำไม่ได้ถ้าเราไม่ประกาศโครงการเศรษฐกิจอาจเกิดผลร้ายได้เหมือนตอนที่พระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำริจะพระราชทานรัฐธรรมนูญแต่ไม่ประกาศให้คนทราบจนเกิดการปฏิวัติขึ้นเนี่ยถ้าทำตามโครงการทั้งหมดข้าพเจ้าก็ไม่เอาถ้าแบ่งทำบางส่วนข้าพเจ้ายอมรับได้ลองประกาศให้เป็นความคิดส่วนตัวของคุณหลวงอย่าให้เป็นความคิดของรัฐบาลได้ไหมล่ะอย่างนั้นก็ดีข้าพเจ้าขอรับผิดชอบเมื่อประกาศไปแล้วก็ให้ราษฎรมาด่าข้าพเจ้าเถิดวันที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2476 ได้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาเรื่องนี้อีกครั้ง สมาชิกทุกท่านหลังจากที่เราได้ปรึกษาหารือกันและมีข้อถกเถียงกันมากมายเกี่ยวกับแนวทางเศรษฐกิจแผนใหม่ของหลวงประดิษฐ์ข้าพเจ้าเห็นว่าหากเราทั้งหลายได้ฟังความเห็นเกี่ยวกับเขาโครงเศรษฐกิจฉบับนี้จากผู้มีประสบการณ์ในการบริหารบ้านเมืองบ้างก็คงจะดีไม่น้อยข้าพเจ้าจึงขอนำเอาบันทึกพระบรมราชวินิจฉัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อเขาโครงเศรษฐกิจแผนใหม่มาเล่าสู่กันฟังให้เราทั้งหลายได้รับฟังประกอบข้อพิจารณาแบบข้อต่อข้อในเรื่องความเป็นอยู่ของราษฎรนั้นหลวงประดิษฐ์ได้เสนอว่ารัฐบาลใหม่จะหางานให้ราษฎรทุกคนทำไม่ปล่อยให้ราษฎรอดอยากรัฐบาลจะจัดวางโครงการเศรษฐกิจแห่งชาติเพื่อนำราษฎรไปสู่ความสุขสมบูรณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชวินิจฉัยเอาไว้ว่าหากจะทำตามโครงการเศรษฐกิจก็ขอให้ฟังเสียงราษฎรจริงๆอย่าบังคับให้ออกเสียงเห็นด้วยเลยและขออย่าโกรธหากราษฎรไม่ชอบวิธีเหล่านี้ข้อต่อมาหลวงประดิษฐ์เสนอว่าการจ่ายเงินเดือนทั่วหน้าจะถูกต้องต่อนิสัยของราษฎรที่ชอบทำราชการชอบมีเงินเดือนไม่จริงเสมอไปเพราะมีราษฎรหลายคนที่ชอบประกอบอาชีพอิสระและหลายคนไม่ชอบงานออกแรงถ้ารัฐบาลจัดหางานให้ขุดดินใช้แรงงานก็คงไม่อยากทำเรามีที่ดินอุดมสมบูรณ์แต่ราษฎรทำนาแค่ปีละ6 เดือนรัฐต้องจัดการให้ราษฎรเอาเวลาว่าง6 เดือนที่เหลือมาทำงานให้เป็นประโยชน์อย่าลืมว่าคนไทยรักเสรีภาพและความเป็นอิสระการถูกบังคับไม่ใช่ของสบายถ้าต้องบังคับกดคอให้เขาทำงานนั้นจะจัดว่าให้ความสุขสมบูรณ์กับเขาได้อย่างไรเรามีพวกหนักโลกเกียจคร้านทวงความเจริญจำนวนไม่น้อยรัฐบาลจึงต้องจัดประกอบเศรษฐกิจเสียเองและบังคับให้คนเหล่านี้มาใช้แรงงานเพื่อเป็นประโยชน์แก่บ้านเมืองใครจะยอมรับว่าใครหนักโลกใครจะเป็นผู้ตัดสินผู้ปรปักษ์ของรัฐบาลอาจมองว่าเขาไม่ได้หนักโลกแต่คนอื่นหนักก็ได้รัฐบาลจะซื้อที่ดินกลับมาจากชาวนาเจ้าของที่โดยไม่ริบทรัพย์แบบคอมมิวนิสต์หากไปบังคับซื้อที่ดินที่เจ้าของโรงแรมปลูกพืชผลเมื่อเขาไม่ยอมขายในที่สุดก็ต้องบังคับหรือริบเอารัฐบาลจะออกสลากกินแบ่งรัฐบาลข้อนี้ไม่ขัดข้องมีผู้กล่าวว่ารัฐบาลทำเศรษฐกิจเสียเองจะมีแต่ขาดทุนนั่นเป็นตัวอย่างจากประเทศที่บกพร่องวินัยแต่ถ้ารัฐบาลใช้แรงงานที่สูญเสียไปได้อย่างเป็นประโยชน์ที่สุด
รัฐบาลจะขาดทุนได้อย่างไร ต่อให้บังคับทำงานได้ แต่ถ้าแรงงานขาดฝีมือก็เป็นผลให้ขาดทุนได้เช่นกัน ถ้าเกิดผลร้าย ผู้ที่ไม่อดอยากก็จะมีแต่พวกท่านที่ชี้นิ้วอำนวยการเท่านั้น ถ้าเรามีปัจจัยดำรงชีพพร้อมสมบูรณ์ มีอาวุธป้องกันประเทศเพียงพอ ให้การศึกษาดูแลประชาชนดี ไม่มีประเทศไหนอยากกดขี่ข่มเหงเราจะมีเอกราชในทางการเมือง ถ้าเราทำโครงการเศรษฐกิจแบบรัสเซียนี้แล้ว ประเทศอื่นๆทั่วโลกย่อมเห็นเราเป็นภัยต่อสันติสุข เราจะบอกว่าเราไม่ใช่คอมมิวนิสต์ก็ได้ แต่ความจริงคือรัสเซียก็ใช้อยู่ เมื่อโลกมองว่าคอมมิวนิสต์บังคับคนมาเป็นทาสเขาจะไม่รังเกียจเราไปด้วยหรือ ราษฎรจะมีสิทธิเสมอภาคกันในการที่จะไม่อดตาย จะเสมอภาคได้อย่างไร หากคนส่วนหนึ่งต้องทำงานเป็นทาสอีกส่วนหนึ่งแค่ชำนาญการชี้นิ้ว ตอนนี้สยามก็ยังไม่เคยปรากฏว่ามีใครอดตาย แต่หากทำตามโครงการนั้นแล้วข้าราชการชั้นกรรมกรอาจจะอดตายกันทุกคนอย่างเสมอภาค เหลือเพียงผู้ชำนาญชี้นิ้วกำมัง โครงการนี้อาจเป็นการตัดเสรีภาพบางส่วน เพื่อให้ราษฎรได้รับความสุขสมบูรณ์ ราษฎรต้องการเสรีภาพโดยไม่มีข้าวกินเช่นนั้นหรือ ไม่ว่าประเทศใดก็ต้องจำกัดเสรีภาพ เพื่อประโยชน์ของราษฎรด้วยกัน เมื่อห้ามไม่ให้ราษฎรทำงานตามใจสมัคร ก็เท่ากับตัดเสรีภาพอย่าว่าแต่คนเลย แม้แต่สัตว์ในสวนสัตว์ที่เลี้ยงดูอย่างดี ลองเปิดกรงก็หนีทุกทีเพราะต้องการเสรีภาพยิ่งกว่าความสุขกายที่ไม่เป็นอิสระ ข้าราชการต้องทำงานเต็มกำลัง ใครเกียจคร้านจะต้องถูกลงโทษ แบบนี้ไม่เรียกว่ากดขี่เหรอแปลว่าราษฎรทุกคนถูกทำโทษจำคุกตลอดชีวิต ให้ทำงานหนักทุกคนเท่านั้นเองใช่ไหมตามโครงการเศรษฐกิจนี้ข้าพเจ้าเห็นว่าจะทำให้เป็นผลสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าไม่ใช้การบังคับ แทนที่จะเรียกว่าข้าราชการก็กลายเป็นรัฐทาสเสียมากกว่า สัตว์นั้นอดอยากได้ยากกว่ามนุษย์ เพราะมันหาหญ้ากินได้สบายกว่า แต่รัฐทาสนี้ไม่มีทางใดจะหากินทีเดียวนอกจากเป็นทาสเรื่องที่ได้พิจารณามาแล้วนี้ย่อมเป็นความเห็นส่วนตัวของข้าพเจ้า ซึ่งจะเป็นการถูกต้องหรือไม่นั้น ก็เป็นแต่ความคิดของข้าพเจ้าเท่านั้น การที่จะรู้ว่าใครเป็นคนถูกหรือผิดก็ต้องทดลองดูเท่านั้นจึงจะเห็นได้ แต่มีข้อสำคัญอันหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนยังไม่ต้องเป็นสิ่งสงสัยเลยว่า โครงการนี้นั้นเป็นโครงการอันเดียวอย่างแน่นอนกับที่ประเทศรัสเซียใช้อยู่ ส่วนใครจะเอาอย่างใครนั้นข้าพเจ้าไม่ทราบสตาลินจะเอาอย่างหลวงประดิษฐ์หรือหลวงประดิษฐ์จะเอาอย่างสตาลินก็ตอบไม่ได้ แต่ในส่วนโครงการเศรษฐกิจแบบหลวงประดิษฐ์นี้ควรเลิกล้มความคิดเสีย เพราะแทนที่จะนำมาซึ่งความสุขสมบูรณ์ของประเทศชาติบ้านเมืองดังกล่าวนั้น กลายเป็นสิ่งนำมาซึ่งความเดือดร้อนทุกหย่อมย่าจนเป็นความหายนะถึงแก่ความพินาศแห่งประเทศ และชาติบ้านเมืองอันเป็นมรดกที่เราคนไทยได้รับมาแต่บรรพบุรุษลงพระประมาพิไทยประชาธิปกที่ประชุมมีมติไม่รับร่างเขาโครงเศรษฐกิจของหลวงประดิษฐ์มนูธรรมแต่จะใช้แผนเศรษฐกิจขยายสหกรณ์ตามที่ข้าพเจ้าเสนอเมื่อในหลวงไม่เห็นด้วยแล้วก็มีทางเดียวเท่านั้น คือข้าพเจ้าต้องลาออกจากรัฐมนตรี ใจเย็นก่อนคุณหลวงอย่าเพิ่งหุนหันลาออก การปฏิเสธเข้าโครงเศรษฐกิจของหลวงประดิษฐ์ทำให้เกิดความวุ่นวายตามมามากมายท่านทูตญี่ปุ่นถึงกับบันทึกไว้ว่าพวกหัวรุนแรงทำการเคลื่อนไหวเหมือนบ้าคลั่งแม้ว่าแพ้มติคณะรัฐมนตรีก็คิดถวายฎีกาและต้องการให้ทบทวนมติใหม่การประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันที่30 มีนาคมผู้แทนหัวรุนแรงบางคนถึงกับพกปืนเข้าสภาและชักปืนออกมาแสดงให้ผู้แทนอีกฝ่ายได้เห็นเราเปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่อจะทนุบำรุงราษฎรหาได้ตั้งใจจะมาชุบเลี้ยงเท่าหัวงูให้ขัดใจต่อจากนี้ใครขัดใจจะส่งไปอยู่กับยมพบาลนู่นพระยาทรงสุรเดชจึงแก้เกมโดยการนำทหารราว1 กองร้อยยืนคุมเชิงที่เชิงบันไดขึ้นสภาเพื่อตรวจค้นอาวุธปืนและส่งนายทหารพร้อมอาวุธนั่งสลับกันในที่ประชุมสภาเพื่อรักษาความเรียบร้อยผู้แทนราษฎรที่เป็นกลางจึงไม่กล้าเข้าประชุมรัฐบาลพระยามโนเริ่มกังวลว่าฝ่ายหลวงประดิษฐ์จะใช้โอกาสนี้ที่สภามีแต่พวกตัวเองผ่านร่างเขาโครงเศรษฐกิจนี่มันจะลิดรอนเสรีภาพมากเกินไปแล้วยกเลิกคำสั่งตรวจค้นอาวุธปืนเดี๋ยวนี้การตรวจปืนเป็นมติคณะรัฐมนตรีคุณต้องไปติดต่อพระยาทรงให้ถอนคำสั่งตกลงจะถอนหรือไม่ถอนเมื่อสถานการณ์ความวุ่นวายเริ่มควบคุมไม่ได้วันที่1 เมษายนปีพุทธศักราช 2476 พระยามโนปกรณ์นิติธาดา
จึงประกาศปิดสภาผู้แทนราษฎร งดใช้รัฐธรรมนูญบางมาตรา และกำหนดการเลือกตั้งใหม่ เพื่อให้มีผู้แทนจากประชาชนโดยแท้จริง หลังจากนั้นเขาได้ตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ที่ไม่มีชื่อหลวงประดิษฐ์ร่วมอยู่ด้วย แต่สิ่งที่ผิดพลาดและมีผลกระทบตามมารุนแรงคือ การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในเดือนเมษายนถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด4ทหารเสือนัดประชุมเครียดมีเพียงพระยาพหลเท่านั้นที่ยังสนับสนุนหลวงประดิษฐ์มนูธรรมหลังจากตั้งรัฐบาลใหม่แล้วมีการออกพระราชบัญญัติคอมมิวนิสต์คู่กันไปด้วยทั้งยังขอร้องแกมบังคับให้หลวงประดิษฐ์เดินทางออกนอกประเทศโดยไม่มีกำหนดกลับคล้ายการในประเทศแต่มีทุนของรัฐบาลปีละ 1,000 ปอนด์ให้ไปศึกษาต่อที่ประเทศฝรั่งเศสด้วยไปเถิดคุณหลวงไปฝรั่งเศสสักพักพวกเราจะหาทางแก้ไขให้กลับมาได้ภายหลังซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ฝ่ายหลวงพิบูลสงครามเชื่อว่าพระยาทรงสุรเดชเป็นเสนาธิการอยู่เบื้องหลังมุกคอมมิวนิสต์ก็แค่อยากเปลี่ยนกลับไประบอบเก่านั่นแหละเลยต้องใส่ร้ายเรื่องคอมมิวนิสต์ ทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะจะร่างรัฐธรรมนูญพระยามโนปกรณ์ก็ต้องไปปรึกษาในหลวงเขาโครงเศรษฐกิจก็ต้องไปหาในหลวงแล้วก็ใช้คอมมิวนิสต์เป็นข้ออ้างในประเทศอาจารย์ปรีดีอีกเปลี่ยนการปกครองแล้วในหลวงก็ไม่มีสิทธิ์ห่วงใยบ้านเมืองอย่างนั้นเหรอคณะราษฎรก็มือใหม่การเมืองก็ไม่นิ่งเศรษฐกิจก็ไม่ได้ดีขึ้นมีปัญหาหลายเรื่องที่คณะราษฎรต้องขอให้รัชกาลที่7ทรงช่วยจัดการให้ด้วยซ้ำทั้งพระราชทานอภัยโทษแก่คณะราษฎรปรับความเข้าใจในหมู่พระบรมวงศานุวงศ์และผู้จงรักภักดีเพื่อให้การเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นไปโดยราบรื่นที่สุดสิ่งที่พระยามโนปกรณ์ทำเป็นการทรยศคณะราษฎรใช่อาจารย์ปรีดีเป็นคนเสนอชื่อท่านและได้รับเสียงเอกฉันท์ซะด้วยคณะรัฐมนตรีก็โหวตไม่รับเข้าโครงเศรษฐกิจของปรีดีนี่ไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่ตามหลักประชาธิปไตยหรือไงก็สภามันถูกสมุดปกขาวชี้นำนี่ลุงก็ในหลวงทรงคัดค้านขนาดนั้นใครๆก็เชื่อตามกันหมดการใส่ร้ายกันเรื่องคอมมิวนิสต์เนี่ยผมว่าเกินไปนะอาจารย์ปรีดีเองก็ปฏิเสธการเป็นคอมมิวนิสต์แต่เป็นโซเชียลิสต์แบบลิเบอรัลอย่างไรทำให้ทุกคนมีเสรีภาพเป็นคนเท่ากันการที่รัฐบังคับราษฎรให้ทำงานอย่างเต็มที่ห้ามเกียจคร้านคือเสรีภาพตรงไหนคนสมัยนั้นน่ะกลัวคอมมิวนิสต์กันจนมากเกินไปหลักการคอมมิวนิสต์มันออกจะดีลุงหลักการดีแต่ทำได้จริงไหมล่ะเธอคิดว่าคนจะยอมทำงานตามระบบไปตลอดชีวิตเพียงเพื่อมีปัจจัยพอเลี้ยงชีพไปวันๆอย่างนั้นเหรอมันก็ต้องลองทำดูก่อนไหมลุงถึงจะตัดสินได้ว่าดีหรือไม่ดีก็เพราะมีตัวอย่างที่ไม่ดีจากรัสเซียนั่นแหละคนยุคนั้นเลยคัดค้านคอมมิวนิสต์เริ่มแทรกซึมเข้ามาในสยามตั้งแต่ปี 2468 รัฐบาลจับได้และเนรเทศไปก็หลายครั้งลุงนี่ไม่ยอมเลยก็นั่นเอาไปใช้แบบผิดๆไงลุงถ้าทำอย่างรัดกุมมันก็จะช่วยให้ทุกคนมีกินไม่ต้องอดอยากคอมมิวนิสต์มันไม่ใช่เผด็จการนะลุงประเทศไหนบ้างที่ใช้ระบอบคอมมิวนิสต์แล้วไม่เป็นเผด็จการโอ้ย้อนมาตลอดเอาละเธอรู้ไหมว่าหลักการคอมมิวนิสต์เนี่ยคล้ายกับสังคมมดยังไงลุงว่ามามดแต่ละตัวมันก็มีหน้าที่ของมันมีราชินีให้กำเนิดมดงานคอยขนอาหารมดตัวผู้มีหน้าที่สืบพันธุ์มดทหารคอยล่าอาหารสังคมมดขับเคลื่อนได้เพราะแต่ละตัวรู้หน้าที่มีอาหารก็เอามาแบ่งกันไม่สะสมส่วนตัวเกิดมาทำงานแล้วก็ตายไปมดมันทำงานได้ตามหน้าที่ของมันเพราะมันไม่ได้มีอารมณ์ความรู้สึกที่ซับซ้อนแบบมนุษย์ส่วนมนุษย์มีความอยากที่จะใช้ชีวิตตามที่ต้องการลุงเชื่อว่าพวกเธอทุกคนก็มีความฝันที่แตกต่างกันผมไม่อยากเป็นยูทูบเบอร์แคสเกมได้เล่นเกมแล้วก็ได้เงินฟินนะลุงฉันอยากเป็นนักบินอวกาศองค์การนาซาจะได้ย้ายไปดาวอังคารแกไม่ได้อยากเป็นนักร้องเหรอฉันเห็นแกแอบร้องเพลงคนเดียวบ่อยๆบั้มผมไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินแค่คิดอยากทำสังคมให้ดีขึ้นแต่ถ้าพวกเธอเลือกเองไม่ได้เพราะรัฐจะกำหนดให้ทุกคนทำงานไม่มีใครรวยกว่าใครแบบสังคมมดเนี่ยเธอจะยอมไหมแต่เพื่อแลกกับชีวิตที่ดีของทุกคนไม่ต้องมีใครอดอยากมันไม่ดีกว่าเหรอลุงชีวิตที่ดีแบบไหนเหรอมีกินแต่ไม่มีเสรีภาพเกิดมาเพื่อทำงานแล้วตายไปมีชีวิตแต่ไม่ได้ใช้ชีวิตแต่ถ้าอธิบายให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ร่วมมือกันทำงานได้มันก็เป็นไปได้แล้วลุงถ้าคนอื่นได้ทำงานนั่งโต๊ะแต่เธอต้องไปขุดดินใช้แรงงานเธอจะยอมไหมเบิ้มแกตัวใหญ่ควรไปใช้แรงงานส่วนฉันควรทำงานนั่งโต๊ะไม่ดิฉันต้องทำงานใช้สมองแกถึกแกควรไปเป็นแรงงาน เห็นไหมว่างานมันหนักเบาไม่เท่าเทียมกันใครล่ะจะยอมทำงานหนัก
คอมมิวนิสต์จึงจำเป็นต้องใช้อำนาจเผด็จการมาควบคุมคน ยังต้องมีชนชั้นปกครอง และประชาชนที่เป็นแรงงานอีกด้วย เอ้าคอมมิวนิสต์ก็ยังมีชนชั้นอีกเหรอ เหมือนที่ปรีดีบอกว่าต้องบังคับคนหนักโลกให้ใช้แรงงาน นี่คือเผด็จการใช่ไหม เรา3 คนเอาลุงไม่ลง นั่นแหละความเท่าเทียมแบบคอมมิวนิสต์จึงเป็นเพียงอุดมคติ เพราะคนเราน่ะล้วนรักเสรีภาพไม่มีใครต้องการถูกบังคับไปจนตายหรอกสุดท้ายก็เป็นแค่การสร้างเผด็จการใหม่ขึ้นมาปกครองคนอยู่ดีรัชกาลที่7ทรงคัดค้านเพราะเห็นภัยข้อนี้คณะรัฐมนตรีก็ไม่รับหลักการหรือแม้แต่ตัวปรีดีเองก็ยอมรับในภายหลังว่าเป็นความคิดที่ผิดพลาดและเป็นจุดเริ่มต้นของความแตกแยกครั้งใหญ่ในกลุ่มคณะราษฎรรู้ข่าวไหมว่าสีทหารเสือทะเลาะกันหนักมากเลยนะได้อำนาจไม่ทันไรก็ทะเลาะกันซะละเห็นว่าคิดไม่ตรงกันเรื่องสมุดปกเหลืองอะพญาพหลไม่พอใจที่พญาทรงทำเกินหน้าเกินตาตั้งแต่พญาทรงไปลดขนาดกองทัพแล้วล่ะใช่เล่นเอาหลวงพี่บูลโกรธจัดเลย มีข่าวว่าพญาพหลโกรธจัดถึงกับคว้าอีโต้ไล่ฟันพญาทรงด้วยอ่ะ ไอ้บ้าจริงๆไอ้พจน์มันเป็นบ้ากลัดมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ละ ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ คราวนี้เรื่องอะไรล่ะ ไม่รู้ใครไปบอกมันว่าผมแก้คำสั่งทหารของมัน ผมว่าปล่อยต่อไปอย่างนี้ไม่ได้แล้ว นั่นสิผมว่าเราลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีที่ตั้งใจกันเอาไว้ตั้งแต่ต้นดีกว่าไหมที่ผ่านมาก็ถือว่าการปฏิวัติสำเร็จแล้วสมควรวางมือให้คนอื่นเขาทำงานการเมืองต่อไปถ้างั้นคุณพระก็ไปชวนไอ้พจน์ให้มันลาออกด้วยคุณพระรักใคร่ชอบพอกันที่สุดนี่4 ทหารเสือที่ร่วมก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองจึงตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีพร้อมกันผลการปรึกษาหารือกับหลวงพิบูลสงครามทำให้พระยามโนปกรณ์นิติธาดาเชิญพลตรีพระยาพิชัยสงครามหรือแก๊ปสรโยธินมาเป็นผู้บัญชาการทหารบกแทนพระยาพหลตั้งพันเอกพระยาศรีสิทธิสงครามเป็นเจ้ากรมยุทธการทหารบกส่วนพันโทหลวงพิบูลสงครามเองขึ้นพรวดเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกตามโอกาสที่เปิดให้พระยามโนและนายประยูนจึงไปเข้าเฝ้าที่วังไกลกังวลเพื่อให้ในหลวงทรงลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้งฉันไม่ค่อยจะไว้ใจหลวงพิบูลหลวงพิบูลเป็นเพื่อนนักเรียนในร้อยมาตั้งแต่เด็กได้เรียนอยู่ในฝรั่งเศสด้วยกันหลายปีมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงตลอดมาข้าพระพุทธเจ้าขอกราบถวายชีวิตหากหลวงพิบูลคิดคดไม่ซื่อสัตย์ข้าพระพุทธเจ้ายอมถวายหัวพระยะค่ะเมื่อตาประยูนรับรองอย่างหนักแน่นเช่นนี้ฉันจะยอมเชื่อแกสักครั้งการลาออกของ4 ทหารเสือเป็นข่าวใหญ่หนังสือมีข่าวว่ากรรมกรเดินขบวนไว้อาลัยด้วยทางด้านพระยาทรงและพระประสาทหลังจากลาออกจากทุกตำแหน่งแล้วก็ถือโอกาสพักผ่อนด้วยการลาหยุดยาวเพื่อเดินทางไปต่างประเทศแต่เรื่องวุ่นๆยังไม่ยอมจบลงง่ายๆหลังจาก4 ทหารเสือประกาศลาออกเพียง2 วันในวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2476 เกิดการใช้กำลังทหารทำรัฐประหารขึ้นครั้งแรกแต่ดูเหมือนว่าพระยามโนปกรณ์เองก็น่าจะรู้ตัวมาก่อนแล้วกราบเรียนพระยามโนปกรณ์นิติธาดานายกรัฐมนตรีด้วยคณะทหารบกทหารเรือและพลเรือนได้พิจารณาลงมติเห็นพร้อมกันเป็นเอกฉันท์ว่าคณะรัฐมนตรีซึ่งมีใต้เท้าเป็นนายกได้ดำเนินไปอันก่อให้เกิดความไม่พึงประสงค์มีแต่จะทำให้ประเทศและชาติอันเป็นที่รักยิ่งของเราดำเนินไปสู่ความหายนะเป็นเที่ยงแท้คณะทหารบกเรือและพลเรือนจึงใคร่ให้ใต้เท้าพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีทั้งคณะสละตำแหน่งที่ประจำอยู่ณบัดนี้เสียและขอให้ใต้เท้านำความขึ้นกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อทรงเปิดสภาผู้แทนราษฎรและเลือกตั้งคณะรัฐมนตรีต่อไปถ้าหากการนี้ขัดข้องไม่สามารถดำเนินไปโดยทันทีดังที่กราบเรียนคณะทหารบกทหารเรือและพลเรือนจะได้เชิญกระผมนายพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนามาเป็นผู้รักษาพระนครบริหารราชการแผ่นดินสืบไป